สวัสดีครับก็หายกันไปสักพักนึงนะครับโทษทีผมนี่กลับไปเล่นวันตรีมาครับหลังจากที่ผมโดนที่เวกัสมาค่อนข้างหนักนะครับก็นั่นแหละครับค่อยๆกลับไปเล่นที่สเต็กที่เล็กกว่าคือดาวสวิงเราก็ต้องดาวสเต็กลงมาด้วยนะครับตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาโอเคแล้วครับก็ยังไม่ได้ทั้งหมดที่เสียไปที่เวกัสกลับมาหรอกครับแต่ก็ได้ความมั่นใจอะไรกลับมาบ้างนะครับที่เสียไปที่เวกัสตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเล่น 2-5 เหมือนเดิมแล้วนะครับสิ่งที่มีเข้ามาใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ก็คือว่าที่ MGM ครับเขาได้ทำห้องโป๊กเกอร์รูมใหม่นะครับซึ่งเป็นอีกชั้นหนึ่งเลยคือเขาแยกระหว่างคาสิโนที่เป็นพวกเทเบิลเกมชั้นหนึ่งแล้วก็มีห้องโป๊กเกอร์รูมเนี่ยแยกขึ้นไปเลยอีกชั้นหนึ่งซึ่งโหดูดีมากเลยครับผมก็จะเก็บภาพมาให้ดูเท่าที่ทำได้แล้วกันครับตอนนี้เนี่ยผมใช้วิธีการคือตั้งแต่ผมไปเล่นวันตรีมานะครับผมก็เก็บชิปไว้เป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 2,500 ก็กะว่าจะเก็บไปจนถึงปลายเดือนนี้นะครับวันที่30-31แล้วก็เรามาดูกันว่าผมจะเก็บไปได้สักเท่าไหร่นะครับคือทุนไอ้แบงก์โรของอันนี้เนี่ยในถุงนี้เนี่ยมันมาจากวันตรีครับก็ไม่อยากที่จะใช้เงินของตรงอื่นก็จะพยายามใช้เฉพาะในถุงนี้เราก็มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงบ้างไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้ผมเล่นไปทั้งหมดประมาณ 11-12 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นเป็น Hot Table นะครับเขาจะจ่ายทุกๆ2ชั่วโมงคือใครที่อยู่บนโต๊ะก็จะได้500เหรียญไปเลยครับเพราะว่าเขาเหมือนกับฉลองให้กับห้องใหม่ที่เพิ่งเปิดนะครับผมก็ไม่ได้ไอ้ Hot Table อะไรนี้เลยนะครับผมมาไม่ทันรอบ10โมงนะครับเขาจัดตั้งแต่10โมงเช้าถึง4ทุ่มก็พอครบ4ทุ่มเสร็จผมก็เลิกนะครับวันนี้กราฟของผมก็เป็นแบบรถไฟเหาะเลยครับผมต้องต่อสู้กันตลอด11-12 ชั่วโมงที่เล่นมานะครับก็มาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกครับ early position middle position call มาครับผมอยู่ที่ cut off นะครับผมมี king กับ4 diamond นะครับผม call ไปที่ cut off button เบ็ดออกมา20ครับ button เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะใส่ประเภท
ผู้เล่นของเขาว่ายังไงนะครับเอาเป็นว่าน่าจะประมาณแบบพวก loose passive อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเบ็ดออกมา20ครับทุกคนก็คอหมดรวมถึงผมด้วยครับฟลัปมาเป็น king 2ครับเช็คมาถึงผมเช็คนะครับแล้วก็บัตเทิลก็เช็คด้วยเทิร์นมาเป็นเอซหัวใจครับผมคิดว่ามันเป็นคาร์ดที่ดีสำหรับเราครับผม early position เบ็ดออกมา30ครับผมตัดสินใจเรสไปนิดหน่อยครับผมเรสไปที่80บัตเทิลเนี่ย all in 240ครับผม early position 4กลับมาถึงผมก็คอนะครับ river มาเป็น7ครับครับเขาโชว์คู่2ครับผมก็แพ้ไปครับตานี้หลังจากแฮนด์นี้ผมก็พยายามสู้ต่อไปนะครับแล้วก็มาดูแฮนด์ต่อไปนะครับมีคนคอมาทั้งหมด4คนครับผมอยู่ที่บัตเทิลผมมีคู่10ครับผมเบ็ดไปที่30ตอนแรกผมก็คิดว่าผมเบ็ดน้อยไปหน่อยนะครับผมคิดในใจว่าน่าจะเบ็ดประมาณ40น่าจะดีกว่าครับผมโฟกลับไปถึงอันเดอร์เดอร์กันครับอันเดอร์เดอร์กันคอครับผมก็เป็นเฮดซับไปที่ฟลัปครับฟลัปมาเป็น16-62 space ครับก็ฟลัปฟูลเฮาส์ครับผมเขาเช็คครับผมเช็คเทิร์นมาเป็น7ครับเขาเบ็ดออกมา50ผมตัดสินใจแค่คอเฉยๆครับผม River มาเป็น Queen Diamond ครับเขาเบ็ดออกมา125เพราะเขาเบ็ดออกมา125เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีไพ่ที่ค่อนข้างดีเลยครับผมก็เลยตัดสินใจเรสไปที่380ครับผมเขา all in ครับมีทั้งหมด480คอไปครับเขาโชว์6กับ7ออฟสูตรมาตอนนี้ก็ชนะครับผมตาต่อไปครับอันเดอร์เดอร์กันเบ็ดออกมา20อันเดอร์เดอร์กันก็คือคนที่มีคู่2ในตาแรกที่ผมพูดถึงนะครับทุกคนโฟกัสมาถึงผมครับผมมีแจ็คกับ5ไดมอนด์ครับอยู่ที่บิ๊กบลายผมก็ตัดสินใจคอไปครับฟลัปมาเป็น53เรนโบว์ครับผมเช็คเขาเบ็ด40พอเขาเบ็ด40เนี่ยผมคิดว่าไพ่เขาไม่น่าจะดีมากครับเหมือนเบ็ดแล้วอยากให้ผมโฟมากกว่าผมก็เลยตัดสินใจคอไปครับเทิร์นมาเป็น King Diamond ครับเป็น Flush Card ใบที่2ผมเช็คครับเขาเบ็ด105ตอนนี้เราก็มี Flush Draw ด้วยนะครับผมก็ตัดสินใจคอไปอีกครับ River มาเป็น10ครับผมเช็คเขาเช็คครับเขาโชว์ S กับ7 Space มาก็ Bluff ครับผมตอนนี้ก็ชนะอีกครับหลังจากนั้นครับสแต็กผมก็ลดลงไปอีกมี Bad Call ประมาณ2ครั้งนะครับโดนไปประมาณแบบ200กว่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาถึงตานี้ครับผมมี Ace King อยู่ที่ Cut Off ครับผมเบ็ดไปที่20บัตเทิลครับเขาอยู่ด้านซ้ายมือของผมก็คือคนที่เล่นกับผมตาที่แล้วนะครับที่มี S7 เขาตุยเบ็ดไปที่115ครับกลับมาถึงผมเขามีสแต็กอยู่ประมาณ700กว่านะครับผมตัดสินใจที่จะโฟเบ็ดไปที่345ครับเขาก็คิดแทงอยู่สักพักหนึ่งตอนแรกเขาจับชิปเหมือนกับว่าจะคอแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป็น all in ครับผมก็ snap คอไปบอร์ดรันออกมาก็ไม่มี S ไม่มี King ครับเขาโชว์คู่แจ็คผมก็เสียพอร์ตนี้ไปครับพอร์ตนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยลงไปต่ำเลยครับคราวนี้ผมก็ต้องบายอินเข้ามาอีกตอนนี้ผมบายอินเข้ามาทั้งหมด 1,900 เหรียญนะครับผมคือปกติเนี่ยผมก็จะไม่เล่น Ace King แรงขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอเล่นกับคนนี้เนี่ยผมก็คิดว่าผมอาจจะมีเบสแฮนด์เพราะว่าเขาอาจจะตวีเบ็ดด้วยพวก Ace Queen Suited อะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะครับแล้วถึงเขาจะไม่มี Ace Queen นะครับผมก็จะคอยฟลิปคือ50-50กับพวกคู่ที่ต่ำลงมากว่า King นะครับตาต่อไปครับผมอยู่ที่ middle position ครับผมเบ็ดออกไปที่20 hijack call ครับ hijack ก็คือนั่นแหละครับคนเดิมที่อยู่ด้านซ้ายมือของผม button ครับตุยเบ็ดมาที่90ครับผมตัดสินใจคอครับผมแล้วก็ hijack 4ไปเหตุผลที่ผมคอเนี่ยเพราะว่าผมค่อนข้างเข้าใจวิธีการเล่นของคนที่เล่นอยู่ที่ button นะครับเขาเล่นเก่งเลยครับมีสกิลในการเล่นแล้วก็เล่นเป็นนะครับก็มาดูฟลัปกันครับผมฟลัปมาเป็น4-4-2 คลับครับผมก็ฟลัปทริปนะครับตอนนี้ผมตัดสินใจเช็คไปครับเขาเบ็ดมา70ครับผมคอครับเทิร์นมาเป็นแจ็คสเปซครับ
ผมตัดสินใจเบ็ดไปที่140ครับเขาคอมาพอเขาคอมาเนี่ยผมก็รู้เลยว่าเขาน่าจะมีอะไรสักอย่างอาจจะเป็นพวกคู่ควีนคู่คิงคู่เอสอะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเรนจ์ของเขาน่าจะประมาณนี้ River มาเป็น8 Space ครับผมเหลืออยู่ประมาณ500กว่าครับบวกกับ Image ของผมเนี่ยตอนนี้ผมกำลังเล่นค่อนข้าง loose แล้วก็ range ไพ่ของผมเนี่ยกว้างผมคิดว่าถ้าผมจะเบ็ด300กับผม all in เนี่ยค่าน่าจะเท่ากันครับผมก็เลยตัดสินใจชัฟ all in เลยครับมีอยู่550เขาก็แทงยาวเลยครับผมแล้วก็ผมเนี่ยคิดว่า range ไพ่ของผมเนี่ยมันยังมี bluff ปนอยู่ด้วยได้ครับพวกflush draw ที่มัน miss หรือว่า straight draw 5-6 อะไรต่างๆนะครับเขาก็คิดอยู่ครับแล้วก็ตัดสินใจคอมาในที่สุดครับแล้วผมก็โชว์4กับ3ไปก็ชนะมาครับพอร์ตนี้ผมก็ได้คุยกับเขาตอนหลังครับเขาบอกว่าเขามีเอสแจ็คครับแล้วก็เขามีแจ็คบล็อกเกอร์ก็คือผมเนี่ยเบ็ดตรงเทิร์นเนี่ยมันเหมือนกับว่าผมควรจะมีคู่แจ็คในมืออะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วพอดีเขามีแจ็คเขาก็เลยสงสัยว่าผมอาจจะบลัฟแล้วก็เขาไม่มีคลับในมือเลยครับลุยกันต่อแฮนด์ต่อไปครับผมอยู่ที่ middle position ครับมี S King off สุดผมเบ็ดไปที่20ครับผม cut off แล้วก็ small blind call มาครับซับมาเป็น King Queen 92 Space ครับผมเบ็ดไปที่35ครับ Cut Off เนี่ยเขาทำท่าเหมือนกับว่าเขาอยากจะ raise ครับผมเขาใส่ชิปมาแล้วเขาบอก50แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎเนี่ยมันจะต้อง raise อย่างน้อยเท่าหนึ่งของการเบ็ดของผมนะครับก็เลย50เนี้ยมันกลายเป็นคอแทนครับเขาบอกโอเคเสร็จปุ๊บsmall blind ก็คอมาด้วยครับก็กลายเป็น3คนไปที่เทิร์นครับผมเทิร์นมาเป็นเอสหัวใจครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับผมคราวนี้ผมเนี่ยรู้แล้วว่าคนที่อยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ยเขาอยากจะเบ็ดตรงฟลัปใช่ไหมครับผมก็เลยตัดสินใจเช็คไปคราวนี้เขาเบ็ดออกมา50ครับเบ็ดมา50นี้ดูค่อนข้างวีคมากเลยครับผมsmall blind call ครับผมเช็ค raise ไปที่225 cut off เขาก็ all in total 280ครับแล้วก็ small blind call มา river เป็น8 club ครับ small blind เช็คผมเบ็ด230 small blind ก็ fold ไปนะครับcut off เขาโชว์ ace กับ2 space มาครับก็มี nut flush draw ผมก็สู้ต่อครับจนมาถึงแฮนด์สุดท้ายแฮนด์นี้ครับmiddle position call มาครับผมอยู่ที่ cut off ครับผมมี ace กับ5 space ผมเบ็ดไปที่25ครับ small blind ครับเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งเข้ามาเล่นครับดูท่าทางเหมือนกับค่อนข้างจะเป็นคนที่เล่น loose นะครับเป็นฝรั่งอายุประมาณ40ถึง45ประมาณนี้นะครับทุกคนโฟกลับมาถึงผมครับผมตัดสินใจ call ไปครับ flop มาเป็นQueen 662 Space ครับผมเขาเบ็ดออกมา105คือถ้าเขามี Full House เนี่ยเขาไม่มีทางเบ็ด105แน่นอนครับเพราะว่ามันเยอะเกินเขาจะต้องเบ็ดน้อยกว่านี้หรือไม่ก็เช็คนะครับตอนนี้ผมก็คิดว่าเขาอาจจะมีพวกAce Queen คู่ King คู่ Ace หรืออาจจะเป็นคู่ Jack ก็ได้เหมือนกับเบ็ดออกมาให้มันแบบจบไปอะไรเงี้ยครับผมมี Nut Flush Draw นะครับก็แน่นอนว่าคอตรงนี้นะครับบางครั้งเราก็อาจจะ raiseได้นะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นการเล่น standard ปกติก็แค่ขอตรงนี้ครับผมเทิร์นมาเป็นเบสครับเรามี nut flush ก็ค่อนข้างรู้สึกสบายใจครับตอนนี้เขาเช็คครับผมก็ใช้เวลาคิดประมาณช่วงหนึ่งนะครับผมไม่รีบเบ็ดครับแล้วก็สุดท้ายผมตัดสินใจเบ็ดไปที่200ครับเขาคอมาพอเขาคอมาเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนครับผมก็คิดว่าถ้า River มันเป็นไพ่ที่เซฟเนี่ยเขาเช็คผมก็จะชัฟ all in เพราะว่าเขาเหลืออยู่ประมาณ500กว่านะครับ River มาเป็น4หัวใจครับเขาบอกว่า all in ครับผมก็คอครับเขามี King Queen ครับผมชนะมาครับพอร์ตนี้โอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าโหกลับมาทำคลิปวันแรกนี่ก็จะต้องแบบรายงานผลที่ต้องเป็นติดลบซะแล้วนะครับก็ถือว่าผลลัพธ์ออกมาโอเคเลยยังไงก็
ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ